วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะเอา4เมนูเห็ดเข็มทองนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักคาร์โบไฮเดรตต่ำนะคะมาฝากกันนะคะถึง4เมนูด้วยกันนะคะและนะคะใช้งบประมาณในการทำประหยัดมากๆค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเราไปเริ่มลงมือเมนูแรกกันเลยค่ะตอนแรกเรามาเตรียมเห็ดเข็มทองกันก่อนนะคะเราก็จะตัดอย่างนี้นะคะประมาณ2ท่อนนะคะแล้วไปล้างให้สะอาดนะคะเดี๋ยวเราไปล้างให้สะอาดกันค่ะเป็นการย่างนะแต่บางคนอยู่หอนะคะใช้วิธีนี้ได้เอาละค่ะใช้ไฟอ่อนๆนะเห็ดเข็มทองที่พักไว้นะล้างเรียบร้อยพักใส่กระชอนไว้นะคะคั่วไปด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราไปตำกันค่ะตำกันนะคะบางคนนะคะอาจจะใช้กะปิสักนิดนึงนะคะแทนน้ำปลานะคะซึ่งต้องเป็นกะปิกิโลนะกับน้ำปลากันค่ะเราก็จะใส่นะคะมะนาวปรุงรสตามชอบเลยนะคะชอบรสไหนใส่อย่างนั้นเลยนะคะหลังจากนั้นคลุกค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดนะคะที่คั่วไว้มาใส่ค่ะเอาเห็ดนะคะที่คั่วไว้ใส่ลงไปเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันนะคะปรุงรสเนี่ยตามชอบนะคะใครชอบหวานก็ใส่สารแทนความหวานเพิ่มเข้าไปนะคะนี่นะคะแค่นี้เราก็ได้น้ำพริกเข็มทองอร่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะจัดจานเสิร์ฟกันค่ะนี่เราก็จะได้น้ำพริกเห็ดเข็มทองแบบง่ายๆกันแล้วนะค่ะเราก็หั่นเข็มทองนะคะให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วพยายามเนี่ยขย่มอย่างนี้แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะเตรียมไว้นะคะนี่นะคะค่ะเราก็หั่นต้นหอมนะคะเป็นท่อนๆนะคะไว้ตกแต่งนะคะเพื่อที่จะตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะแครอทนะคะเราจะใช้วิธีขูดอย่างนี้นะคะขูดเป็นเส้นๆนะคะเพื่อที่จะใช้ประดับจานเหมือนกันตกแต่งนะคะเพื่อความสวยงามนะคะเพื่อให้จานอาหารที่สวยและน่าทานนะคะสำหรับคนทานพรีโดยที่เราจะผัดกับอกไก่สับนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะอันแรกนะคะเราจะต้องใส่น้ำมันก่อนนะคะก็เป็นน้ำมันนะคะในส่วนที่น้ำมันดีนะอย่างเช่นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะหลังจากนั้นเราใส่กระเทียมค่ะกระเทียมหอมนะคะเอาไก่ที่สับไว้นะคะลงไปอกไก่เนี่ยมันจะสุกง่ายนะคะก็ลนแป๊บนึงนะคะพอให้มันเราก็สักครู่นึงนะคะเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะคะพออกไก่ได้ประมาณนี้นะคะให้เราใส่เห็ดเข็มทองที่เตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะบีบน้ำให้ดีนะคะเพื่อไม่ให้น้ำเยอะเนาะแต่ถ้าใครชอบน้ำแบบเยอะๆโชกๆก็อร่อยนะจะบอกให้เมนูคีนเป็นอะไรที่ทำง่ายนะคะแต่ว่านะคะก็จะลดพุงเราได้นะโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายนะแต่ไม่มีหน้าท้องแต่ว่าถามว่าน้ำหนักลงเร็วไหมมันต้องควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วยนะคะรวมถึงนะคะออกกำลังกายหุ่นจะเฟิร์มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะที่สำคัญนะคะเป็นอาหารสุขภาพนะคะเพราะว่าพวกนี้มันจะปรุงน้อยนะคะเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะน้ำเนี่ยของเห็ดเข็มทองจะออกแล้วนะคะไก่ยังไม่สุกเลยต้องรอให้ไก่สุกก่อนนะนี่นะคะในส่วนของน้ำมันหอยค่ะอันนี้เอาน้ำมันหอยไปละลายกับน้ำซุปนิดนึงนะเห็นไหมน้ำมันจะนั่นเลยนะคะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวโรยโซเดียมนะคะ ผ
งปรุงรสนะคะที่ทำมาจากอกไก่นะคะนิดนึงนะคะค่ะให้ใส่นะคะในส่วนของต้นหอมนะคะและแครอทค่ะผัดให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวยกลงค่ะแล้วพร้อมเสิร์ฟกันนะคะเห็นไหมน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวเรายกลงกันค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆเลยนะคะสำหรับผัดเห็ดเข็มทองน้ำมันหอยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราเตรียมนะคะในส่วนของนี่เลยนะคะหั่นค่ะหั่นให้ละเอียดหน่อยนึงนะเวลาลงในไข่แล้วมันจะแบบกรุบๆพอดีนะคะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้พริกนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญนะถ้าเกิดคนที่ไม่ต้องการให้มันเผ็ดมากนะคะก็หั่นพริกออกอย่างนี้นะคะหั่นชิ้นเฉียงก็ได้นะคะหรือจะเอาแบบอย่างนี้ออกนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เผ็ดเยอะนะคะก็พริกเนี่ยจะช่วยเร่งการเผาผลาญได้ดีนะคะหรือใครจะใส่พริกหวานก็อร่อยนะเราจะใช้ไข่ประมาณ4 ฟองนะคะเพื่อที่จะได้ไข่ที่สวยนะแต่ถ้าเป็นเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่กว่านี้นะคะอย่างเช่นเบอร์1หรือเบอร์0นะคะสามารถใช้แค่ประมาณ2 ฟอง3 ฟองได้นะคะแต่นี่เบอร์เล็กนะคะอันนี้เป็นเบอร์2นะนะคะตีไข่ให้เข้ากันก่อนค่ะตีไข่ให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ซอสปรุงรสนะคะที่เป็นซอสปรุงรสคลีนกันนะคะซึ่งมีใส่ลงไปค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะหรือน้ำมันซันฟลาวเวอร์ก็ได้นะคะใส่ลงไปค่ะหลังจากนั้นนะคะให้ใส่พริกสดลงไปด้วยค่ะต้องเอาขอบด้านข้างอย่างนี้นะคะคนให้ตรงกลางมันสุกด้วยนะนะคะมันจะได้สุกทั่วนะคะแล้วก็เป็นก้อนที่กลมนะเอาละค่ะเรากลับด้านแล้วนะคะเดี๋ยวรอสุกแล้วจัดการกันค่ะแล้วนะคะสำหรับไข่เจียวนะคะเห็ดเข็มทองนะคะก็บอกเลยว่ากลมสวยมากๆเลยนะคะแล้วเราตกแต่งจานนิดนึงก่อนเสิร์ฟนะคะทานคู่กับซอสครีนอะไรก็ได้นะคะรับรองอร่อยแน่นอนนะคะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับไข่เจียวเห็ดเข็มทองครีนขั้นตอนแรกนะคะเราจะแช่วุ้นเส้นนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้วุ้นเส้นอยู่มันกล่องเล็กนะ35 กรัมเราเลยจะใช้2 ซองนะคะเราจะใช้วุ้นเส้นกันนะคะแช่ให้จมน้ำไว้นะคะประมาณ10-15 นาทีค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกลงไปนะคะเจียวกระเทียมลงไปค่ะพอหอมนะแล้วตอกไข่ลงไปเลยค่ะ2 ฟองขยี้ไข่ให้แตกนะคะให้แตกให้หมดในลักษณะอย่างนี้นะคะตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ
ขยี้ให้เข้ากันนะคะผัดจนเส้นเหนียวนุ่มๆนะคะมันจะเห็นสีที่แตกต่างนะเราอาจจะใช้น้ำช่วยนิดนึงนะคะแต่วุ้นเส้นอันนี้มันมีน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวใส่เห็ดเข็มทองเนี่ยมันก็จะมีน้ำอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะแต่ถ้าใครชอบน้ำแฉะๆก็สามารถใส่ได้นะคะหลังจากนั้นค่ะใส่เห็ดเข็มทองลงไปค่ะที่เรามีอยู่นะที่เราหั่นไว้เดี๋ยวน้ำจากเห็ดก็จะออกมาเยอะมากๆนะคะขยี้ให้เข้ากันค่ะผัดนะคะสักครู่น้ำจากเห็ดก็จะออกมาแล้วเห็นไหมคะเมนูนี้นะคะสามารถทำกินมื้อเย็นก็ได้นะคะจะแคลอรี่ต่ำมากๆนะคะแล้วทีนี้นะคะระหว่างนี้เราก็จะใช้น้ำมันหอยคีโตกันค่ะโตนะคะเอาคีโตนิดนึงนะคะผัดให้เข้ากันค่ะผัดให้เข้ากันสุดท้ายนะคะใส่นะคะสุดท้ายค่ะใส่ต้นหอมนิดนึงผัดให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะพอเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับผัดไข่วุ้นเส้นนะคะสูตรคีโตนะคะทานได้นะคะแบบง่ายๆค่ะไงมั่งคะสำหรับ4เมนูเห็ดเข็มทองนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักและคาร์โบไฮเดรตต่ำนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ